แยกกองบิน56นะครับแถวท่าหลังนะครับก็ประมาณ200 เมตรได้นะครับพอถึงไฟแดงนะครับเราจะบริการขึงด้วยกรดร้อนนะครับอันนี้กรดร้อนก็คือบรรเทาอาการลดอาการเจ็บอาการระบมของเส้นนะครับขึงด้วยกรดร้อนเนี่ยครับ